คารีนาจีเซลวินเทอร์หนิงหนิงพวกเธอคือ4สาวศิลปินตัวท็อปในวงการเคป๊อปเจน4อันยองสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับโอติ่งเล่าเรื่องคอสเนอร์เกิร์ลกรุ๊ปเอสปาเรื่องราวจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับหลังจากที่โอติ่งได้เคยเล่าเรื่องเอสปากันไปแล้วรวมถึงมีคลิปป้ายยาแนะนำสมาชิกครบทั้ง4คนในช่วงปี 2021 ถึง 2023 ในคลิปนี้เราจะเล่าย้อนกลับไปถึงประวัติของวงเอสปาตั้งแต่ก่อนเดบิวต์จนถึงปัจจุบันนะครับเรื่องราวของสมาชิกวงคนแรกเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 19 กันยายน 2016 หนิงหนิงได้รับการเปิดเผยว่าเป็นสมาชิกใหม่ของทีมเด็กฝึก SM Rookies เธอปรากฏตัวในรายการ Rookies Princess Who's the Best เมื่อปี 2016 และเธอยังได้รวมร้องเพลงประกอบสำหรับแอนิเมชันเกาหลีเรื่อง Shining Star ในปี 2017 ด้วยในเดือนกุมภาพันธ์ 2019 เด็กฝึกคนต่อมาคารีนาหรือยูจีมินได้ปรากฏตัวในมิวสิกวิดีโอเพลง Want ของแทมินเธอยังได้แสดงร่วมกับเขาในรายการเพลงช่วงสัปดาห์ต่อๆมาอีกด้วยต่อมาเธอได้ร่วมงานกับไคเอ็กโซแสดงใน Virtual Showcase โฆษณารถยนต์ทักซอนของฮยันไดซึ่งนอกจากจะได้เห็นทักษะการเต้นที่ยอดเยี่ยมของคารีนาเราจะได้เห็นความเป็นนักแสดงของเธอซึ่งในอนาคตเราก็หวังไว้ว่าจะได้เห็นคารีนาจากงานแสดงด้วยโดยเดือนกันยายน 2020 โลโก้วงใหม่ในชื่อ aespa ได้ถูกสปอยออกมาในช่วงท้าย MV ของเพลง One Monster and Infinity จากยูนิตซูเปอร์กรุ๊ป Super M ก่อนที่วันที่ 26 ตุลาคม 2020 SM Entertainment ได้ประกาศว่าจะทำการเปิดตัวเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนพร้อมกับมีอินโทรวิดีโอที่รับการเผยแพร่บนโซเชียลมีเดียของ aespa เป็นการคอนเฟิร์มชื่อวงและโลโก้ของพวกเธอ aespa จะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปของค่าย SM ซึ่งทิ้งช่วงห่างจากวงล่าสุดของค่ายอย่าง Red Velvet นานถึง 6 ปีและถือว่าเป็นไอดอลกรุ๊ปวงแรกนับตั้งแต่เดบิวต์วง NCT เมื่อปี 2016 อีกด้วยโดยที่มาของชื่อวงมาจากคำว่า I ที่หมายถึง Avatar X Experience และ Aspect สื่อถึงการเผชิญหน้ากับโลกใบใหม่ผ่านอวตารซึ่งเป็นตัวตนอีกด้านของพวกเธอนั่นเองนั่นก็หมายความว่าสมาชิกแต่ละคนจะมี aespa เป็นของตัวเองด้วยทั้งนี้จากการเปิดเผยของอีซูมานผู้ก่อตั้งค่าย SM ได้ระบุไว้ว่าสมาชิกวงที่เป็น AI จะนำเสนอโลกใหม่ในแบบ Virtual World คือโลกที่อยู่ตรงกลางระหว่างโลกดิจิตอลกับโลกแห่งความเป็นจริงโดยที่สมาชิกวงที่เป็นคนจริงและสมาชิกอวตารจะสามารถทำงานร่วมกันสนับสนุนซึ่งกันและกันเป็นหนึ่งเดียวกันและยังสามารถโปรโมทร่วมกันได้ด้วยในขณะเดียวกันสมาชิกที่เป็นคนจริงกับสมาชิกที่เป็นอวตารจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่แยกจากกันอย่างสิ้นเชิงโดยที่สมาชิกอวตารก็จะมีความคิดความอ่านเป็นของตัวเองโดยมีมันสมองจาก AI และเปิดให้พูดคุยสนทนาหรือซัพพอร์ตสมาชิกที่เป็นคนจริงได้ด้วยซึ่งนับเป็นการปฏิวัติวงการเลยทีเดียวมันคือจุดเริ่มต้นของอนาคตวงการเอนเตอร์เทนเมนต์อีซูมานได้กล่าวเอาไว้เขาต้องการสร้าง SMCU หรือ SM Culture Universe ซึ่งก็หมายถึงจักรวาลของค่าย SM นั่นเองโดยจะมีสตอรี่เรื่องราวต่างๆประเดิมจากวง aespa ก่อนและจะมีวงอื่นๆเข้าร่วมตามมาสมาชิกวง aespa ถูกเปิดเผยทีละคนเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคมโดยวินเทอร์เป็นสมาชิกคนแรกที่ถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการวินเทอร์หรือคิมมินจองและชื่อน้องหนาวที่คนไทยเรียกเธอเกิดวันที่ 1 มกราคม 2001 ที่เมืองยางซานจังหวัดขยองซังใต้ประเทศเกาหลีใต้ความฝันในวัยเด็กของเธอคือการได้เป็นนักร้องหรือการเป็นทหารเพราะคนในครอบครัวของเธอนั้นรับราชการทหารนอกจากนี้เธอยังเคยเป็นรองประธานนักเรียนสมัยเรียนมาแล้วด้วยในช่วงปี 2016 คิมมินจองได้รับการทาบทามให้เขาเป็นเด็กฝึกโดยเธอได้เปิดเผยในตอนแรกว่าแมวมองจากค่าย SM ดูน่าสงสัยมากเพราะพวกเขาไม่บอกเลยว่ามาจากบริษัทไหนซึ่งหลังจากนั้นมินจองตัดสินใจลาออกจากโรงเรียนและเข้าเป็นเด็กฝึกของค่าย SM ในฐานะ Hidden Trainee
หลังจากเป็นเด็กฝึกมาประมาณ 4 ปี ด้วยความโดดเด่นทั้งการร้องและการเต้นเธอก็ได้เดบิวต์เป็นสมาชิกของ aespa พร้อมกับการได้ปล่อยวิดีโอที่โชว์ความสามารถการแสดงและรำดาบสไตล์คอมิกบุ๊กใน aespa Sync Winterถัดมาวันที่ 28 ตุลาคมคาริน่าสมาชิกคนที่ 2 ได้ถูกเปิดเผยคาริน่าหรือชื่อจริงยูจีมินและชื่อที่คนไทยเรียกพี่น่าเกิดวันที่ 11 เมษายน ปี 2000 ที่เมืองซองนัมจังหวัดคยองกี ประเทศเกาหลีใต้ เธอมีพี่สาว1 คนที่มีอายุมากกว่าเธอ 5 ปี ปัจจุบันทำงานเป็นพยาบาลซึ่งคาริน่าเคยบอกว่าพี่สาวของเธอสวยกว่าตัวเธออีกในปี 2007 ตอนอายุได้ 6 ขวบเธอเริ่มมีความฝันอยากจะเป็นนักร้องเป็นครั้งแรกหลังจากดูท่าเต้นเตะในตำนานจากเพลง Into the New World ของ Girls' Generation ซึ่งตอนที่เธออยู่ชั้นม.ต้นและม.ปลายเธอเคยอยู่ชมรมเต้นของโรงเรียนด้วยในช่วงชั้นมัธยมนี้เองที่เธอมีชื่อเสียงในฐานะออลจังหรือเน็ตไอดอลเกาหลีเธอเป็นคนดังใน Instagram มีผู้ติดตามจำนวนมากซึ่งก็ทำให้คนทั่วไปส่งข้อความหาเธอผ่านทาง DM รวมถึงแมวมองจากหลากหลายบริษัทบันเทิงที่ต้องการทาบทามเธอเข้ามาเซ็นสัญญาหลังจากนั้นไม่นานเธอได้ผ่านคัดเลือกเข้าเป็นเด็กฝึกของค่าย SM โดยเธอลาออกจากโรงเรียนเพื่อโฟกัสกับการเป็นเด็กฝึกก่อนจะได้สำเร็จการศึกษาระดับม.ปลายจากการทดสอบเทียบวุฒิคุณสมบัติทางวิชาการโดยได้สอบพร้อมกันห้องเรียนเดียวกันกับวินเทอร์ซึ่งก็สอบผ่านทั้งคู่หลังจากเป็นเด็กฝึกมาประมาณ 4 ปีเธอก็ได้รับการเปิดตัวเป็นสมาชิกวง aespa ในฐานะลีดเดอร์พี่ใหญ่ของวงพร้อมกับการปล่อยวิดีโอคลิปเปิดตัวคาริน่ากับ aespa ที่จะเป็นคลิปในโลกของความเป็นจริงกับโลกเสมือนโดยมีตัวละครอวตารมีปฏิสัมพันธ์ผ่านโลกดิจิตอลพวกเธอเรียกกันและกันว่า BF และได้พูดคุยกันตามโดยการปล่อยคลิป aespa Sync Karina ที่ได้โชว์ทักษะการเต้นหลากหลายสไตล์ก่อนการเปิดตัวเพลงเดบิวต์อีกด้วยย้อนกลับมาวันที่ 29 ตุลาคมหนิงหนิงก็ได้รับการเปิดเผยอย่างเป็นทางการว่าจะเป็นสมาชิกคนที่ 3 ของวงหนิงหนิงหรือหนิงอีจัวและเธอมีชื่อเกาหลีด้วยว่าโจเยทักเธอเกิดวันที่ 23 ตุลาคม 2002 เด็กสาวชาวจีนที่เกิดเมืองฮาบินมณฑลเฮหลงเจียงหนิงหนิงเป็นเด็กที่รักในการร้องเพลงและเธอยังชื่นชอบศิลปะเป็นพิเศษความฝันอีกหนึ่งอย่างของเธอคือการได้เป็นจิตรกรเธอเริ่มเดินสายประกวดร้องเพลงและเต้นมาตั้งแต่ยังเด็กและเริ่มโด่งดังตอนอายุ 12 ปีจากการแข่งขันรายการ Let's Sing Kids และรายการแข่งขันร้องเพลง Top Music Student ของประเทศจีนถัดมาในปี 2016 เธอได้เข้าเป็นเด็กฝึกของค่าย SM และเปิดตัวเป็นเมมเบอร์ของ SM Rookies ในวันที่ 19 กันยายนซึ่งเป็นกลุ่มเด็กฝึกของ SM อย่างที่ได้กล่าวไปในต้นคลิปหนิงหนิงได้สิ้นสุดระยะเวลาการเป็นเด็กฝึกกว่า 4 ปีโดยเธอรับตำแหน่งเป็นมักเน่น้องเล็กของวงด้วยอายุเพียง 18 ปีณขณะนั้นซึ่งถือว่าเป็นสมาชิก SM Rookies เพียงคนเดียวที่ได้เดบิวต์กับวง aespa โดย aespa ได้ปล่อยวิดีโอที่โชว์ความสามารถของหนิงหนิงในการร้องเพลงระดับ High Notes ผ่าน aespa Sync หนิงหนิงย้อนกลับมาวันที่ 30 ตุลาคม G-Cell ได้ถูกเปิดเผยว่าเป็นสมาชิกคนที่ 4 และเป็นคนสุดท้ายของวง G-Cell หรือชื่อจริงอุชินากะเอริเกิดวันที่ 30 ตุลาคม ปี 2000 ที่โซลเกาหลีใต้แต่ในวัยเด็กเธอไปอาศัยอยู่ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นโดยเธอนั้นเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเกาหลีโดยมีคุณพ่อเป็นชาวญี่ปุ่นและคุณแม่เป็นชาวเกาหลีเธอสามารถพูดได้คล่องทั้ง 3 ภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นเกาหลีหรือภาษาอังกฤษเพราะเธอนั้นได้เรียนที่โรงเรียนนานาชาติตั้งแต่ยังเด็กเธอเรียนหลักสูตรนานาชาติณประเทศญี่ปุ่นที่โตเกียว International School Sacred Heart School in Japan และ St. Mary's International School ซึ่งเธอได้เป็นส่วนหนึ่งของวงขับร้องประสานเสียงนานกว่า 4 ปีในตำแหน่งอัลโตการร้องเสียงโทนต่ำซึ่งเป็นหนึ่งในเสียงที่หายากที่สุดถือเป็น1 ใน 100ของคนเอเชียและอาจจะเป็นหนึ่งเดียวในวงการ K-POP เธอเป็นเด็กสาวที่มีความตั้งใจแน่วแน่อยากจะเป็นศิลปินนักร้องโดยเธอฝึกที่สถาบัน AJS ก็ตัดสินใจเดินทางมาออดิชั่นที่เกาหลีใต้โดยเธอเลือกใช้เพลง Lift ของ CL และได้รับเลือกให้เป็นเด็กฝึกของ SM ซึ่งเธอถูกวางตัวให้เข้าสู่ทีมเตรียมเดบิวต์ตั้งแต่เข้าเป็นเด็กฝึกได้ไม่นานและใช้เวลาแค่ 11 เดือนเท่านั้นในการเป็นเด็กฝึกของค่ายก่อนได้รับการเปิดตัวเป็นสมาชิกวง aespa ซึ่งทีเซอร์ที่ปล่อยออกมาตรงกับวันเกิดของเธอพอดีโชว์สกิลการแรปทั้งภาษาอังกฤษเกาหลีและญี่ปุ่นใน aespa Sync G-Cell
วันที่ 2 พฤศจิกายนมีการปล่อยตัวอย่างวิดีโอสมาชิกทั้ง 4 คนพร้อมการประกาศว่า วง aespa จะเดบิวต์ในวันที่ 17 พฤศจิกายนโดยการปล่อยเดบิวต์ซิงเกิล Black Mambaและวันที่ 17 พฤศจิกายนในวันเดบิวต์ยังได้มีการประกาศชื่อแฟนคลับในชื่อว่า My ซึ่งเป็นคำที่สื่อความหมายว่าเพื่อนที่มีค่ามากที่สุดในจักรวาลของกวางยาที่ซึ่งอวตารของ aespa หรือ I อาศัยอยู่โดย aespa ได้ปล่อยเดบิวต์สเตจในวันที่ 19 พฤศจิกายนก่อนที่จะได้แสดงครั้งแรกในรายการเพลงผ่านรายการ Music Bank ในวันที่ 20 พฤศจิกายนถัดมาวันที่ 8 มกราคม 2021 มิวสิกวิดีโอเพลง Black Mamba ได้มียอดวิวทะลุ 100 ล้านวิวซึ่งใช้เวลาไป 51 วัน 12 ชั่วโมงสร้างสถิติใหม่ในประวัติศาสตร์ K-POP ในฐานะ MV เดบิวต์ที่มียอดวิว 100 ล้านวิวเร็วที่สุดณขณะนั้นก่อนที่เพลง Black Mamba จะได้คว้า First Win ในรายการเพลงผ่านรายการ Ikigayo เมื่อวันที่ 17 มกราคม 2021 ต่อมาวันที่ 19 มกราคมได้มี Hashtag I will always stand by your side ซึ่งได้รับการโปรโมทโดยบัญชี Twitter อย่างเป็นทางการของวงโดยมีการเปิดเผยในภายหลังว่า aespa นั้นจะปล่อยเซอร์ไพรส์ซิงเกิล Forever ก่อนที่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2021 aespa ได้ปล่อยซิงเกิลใหม่ Forever ซึ่งเป็นซิงเกิลรีเมคของยูยองจินจาก SM Town อัลบั้ม Winter Vacation in smtown.com เพลงนี้เป็นเพลงบัลลาดจังหวะกลางพร้อมเสียงกีตาร์อะคูสติกและเนื้อเพลงที่อบอุ่นเกี่ยวกับคำสัญญาที่จะให้กับคนรักตลอดไปต่อมาวันที่ 14 พฤษภาคม 2021 มีการปล่อยวิดีโอใหม่เอพิโซด 1 Black Mamba SMCU ซีรีส์การแสดงที่จะเป็นเรื่องราวของสมาชิก aespa ทั้ง 4 ที่มีคาแรคเตอร์เฉพาะตัวผ่านคอนเซปต์ที่หลากหลายโดยทำการเชื่อมต่อกับสมาชิก I การเปิดประตูจากโลกธรรมดาสู่โลกของกวางหยาเพื่อตามหาวายร้ายตัวการที่ขัดขวางการเชื่อมต่อระหว่างพวกเธอและ I ถือเป็นหนังสั้นเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวโปรดักชั่นจัดเต็มมากๆต่อมาวันที่ 17 พฤษภาคม 2021 aespa ก็ได้ปล่อยผลงานใหม่อีกครั้งในซิงเกิลที่ 3Next Level ซึ่งเป็นเพลงที่ซื้อลิขสิทธิ์จากหนึ่งในเพลงประกอบหนังเรื่อง Fast and Furious Hobbs and Shaw I'm on the next level 저 너머의 문을 열어 Next Level เป็นเพลงแดนซ์ฮิปฮอปที่มีการแรปกรูวี่เบสที่มีพลังและเสียงร้องที่ทรงพลังโดย Next Level เปิดตัวอันดับ 9 บนกาออนดิจิตอลชาร์ตและขึ้นสูงสุดที่อันดับ 2 กลายเป็นเพลงฮิตติด 5 อันดับแรกในเกาหลีใต้ก่อนที่ Next Level จะกลายเป็นเพลงที่ 3 ของ aespa ที่สามารถไปขึ้นชาร์ต Billboard World Digital Song Sales ได้โดยครองอันดับที่ 3 เพลงนี้ติดหูมากๆถึงขนาดโดนแบนจากเหล่าผู้สอบในระหว่างการสอบระดับชาติที่เกาหลีเพื่อแข่งขันเข้ามหาลัยเพราะว่ามีท่อนดนตรีจังหวะที่ฝังหูร้องวนกันอยู่ในหัวในการคัมแบ็กรอบนี้ aespa ได้โปรโมทมากยิ่งขึ้นมีการไปออกรายการวาไรตี้ต่างๆเช่นรายการ Knowing Bros ก่อนที่วันที่ 14 กรกฎาคม Winter จะไปปรากฏตัวใน MV เพลง Free to Fly 2021 ของคังตะในวันเดียวกันก็มีการประกาศว่าทางวงจะได้ร่วมงานกับเกม Eternal Return โดย Kakao Games ซึ่งได้เปิดตัวมิวสิกวิดีโอร่วมกับบริษัทและทำการนำเสนอในพิธีเปิดของเกมอีกด้วยต่อมาวันที่ 23 กรกฎาคมมีการประกาศว่า aespa ได้เซ็นสัญญากับทาง Creative Artist Agency สำหรับกิจกรรมในอนาคตของพวกเธอณสหรัฐอเมริกาก่อนที่วันที่ 14 กันยายน Scream Records ค่ายเพลง EDM ในเครือของ SM ได้มีการปล่อยซิงเกิล Ice Cream Volume 10 Next Level Remix ประกอบไปด้วย 3 ซิงเกิลพร้อมด้วย MV และวิดีโอ Visualizer สำหรับเพลง Next Level Remix 4 วันต่อมาก็มีการเปิดเผยทีเซอร์แรกสำหรับการคัมแบ็กครั้งที่ 2 ของ aespa โดย SM ยืนยันว่าวง aespa จะได้เดบิวต์ปล่อยมินิอัลบั้มชุดแรก Savage ในวันที่ 5 ตุลาคมโดยประกอบไปด้วยเพลง 6 เพลงในแนวต่างๆรวมถึงเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกันและจะมีการแสดงออนไลน์ในชื่อ Sing Dive aespa Savage Showcase จัดขึ้นในวันเดียวกัน
수 없어 Give me now give me now 지금 나를 잡아 아니 난 너ในวันที่ 5 ตุลาคมยังได้มีการเปิดเผยว่าอัลบั้มนี้มียอดขายทะลุ 400,000 ชุดตั้งแต่การพรีออเดอร์และเพลงไตเติ้ลอย่าง Savage ขึ้นสู่อันดับต้นๆของชาร์ตดิจิตอลในชาร์ตหลักๆของเกาหลีด้วยถัดมาวันที่ 15 ตุลาคม 10 วันหลังจากการปล่อยอัลบั้ม iChart ก็ได้ประกาศว่าเพลง Savage ทำ Perfect All Kill เป็นเพลงแรกของ aespa โดยเพลง Savage ขึ้นสู่อันดับ 1 แบบเรียลไทม์ทั้งแบบรายวันและรายสัปดาห์ของชาร์ตในประเทศทำให้ aespa นั้นกลายเป็นศิลปิน K-pop Generation 4 วงแรกที่สามารถทำได้เพลงนี้ได้รางวัลจากรายการเพลงถึง 8 ถ้วยไม่ว่าจะเป็นการเข้าชิงกับเพลงของตัวเองในรายการ Music Bank รวมถึงการชนะในรายการอิกิกาโยถึง 3 ครั้งรับรางวัลแบบ Triple Crown ต่อมาวันที่ 17 ตุลาคมบิลบอร์ดประกาศว่า Savage ได้เปิดตัวอันดับที่ 20 ในชาร์ต Billboard 200 อัลบั้มชาร์ตของอเมริกาซึ่งถือเป็นอันดับสูงสุดเท่าที่เคยมีมาสำหรับวงเกิร์ลกรุ๊ป K-pop ในชาร์ตนี้ก่อนที่วันที่ 21 ตุลาคมก็มีรายงานว่าอัลบั้มนี้ได้ขายไป 513,292 ชุดภายใน 15 วันแรกก่อนจะมียอดขายรวม 788,959 ชุดครองสถิติอัลบั้มเดบิวต์ที่มียอดขายสูงสุดโดยศิลปินค่าย SM ณ ขณะนั้นต่อมาวันที่ 1 พฤศจิกายนก็มีการประกาศว่าวง aespa จะได้เข้าร่วมใน Macy's Thanksgiving Day Parade ในนิวยอร์กอเมริกาซึ่งในพวกเธอกลายเป็นวง K-pop วงแรกที่ได้แสดงในขบวนพาเหรดนี้ต่อมาวันที่ 4 พฤศจิกายนมีการประกาศว่า aespa จะได้ปล่อยเพลง Remake Dreams Come True ของรุ่นพี่ SES ในวันที่ 20 ธันวาคมสำหรับ SM's Remastering Project และเป็นหนึ่งในเพลงไตเติ้ลของอัลบั้ม SM Town 2021 Winter SM Town SMCU Expressโดยวันที่ 23 ธันวาคมยังมีการเผยแพร่วิดีโอเบื้องหลังร่วมกับทาง YouTube Originals ซึ่งเปิดเผยว่า MV เพลงนี้กำกับโดย Lucid Color และ Boa รับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ออกแบบท่าเต้นและกำกับการแสดงรวมถึงคำแนะนำจากนักร้องต้นฉบับอย่างบาดา SES ด้วยเพลงนี้ขึ้นสูงสุดอันดับ 8 ในการออดิจิตอลชาร์ตและอันดับที่ 7 ในชาร์ต Billboard World Digital Songsนอกจากผลงานเพลงของ aespa พวกเธอมีงานอื่นๆเข้ามารัวๆไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Ambassador ให้กับกีวงชีโดยถือว่าเป็นศิลปิน K-pop วงแรกที่ได้เป็นแบรนด์ Ambassador ให้กับกีวงชีอีกด้วยรวมถึงมีงานพรีเซนเตอร์ของ Creo Cosmetics พรีเซนเตอร์ KB กุกมินแบงค์แอปชำระเงิน Lift M ต่อมา aespa ยังได้โชว์บนเวที Y Rift C Championship โดยได้แสดงเปิดในรอบชิงชนะเลิศของหนึ่งในเวทีแข่งขันเกมที่ใหญ่ที่สุดในช่วงปลายปี 2021aespa ยังได้รางวัลประจำปีอีกเพียบไม่ว่าจะเป็นวันที่ 2 ธันวาคมคว้ารางวัล Hot Trend Award Rookie of the Year Music และคว้ารางวัลใหญ่แดซังเป็นครั้งแรก State of the Year จากงาน Asia Artist Awards 2 วันต่อมาวันที่ 4 ธันวาคมในงาน 2021 Melon Music Awards aespa ได้รางวัลอีก 4 รางวัลแบ่งเป็น Best Group Female New Artist of the Year Female Top 10 Artist และรางวัลแดซังที่ 2 Record of the Yearก่อนที่วันที่ 11 ธันวาคมคว้าอีก 2 รางวัล Best New Female Artist และ Best Dance Performance Female Group จากเพลง Next Level ในงาน Mama 2021 และวันที่ 27 ธันวาคมสตูดิโออัลบั้ม 2021 Winter SM Town SMCU Express ก็ถูกปล่อยเป็นทางการโดยจะมีทั้งหมด 10 เพลงซึ่งก็รวมถึงซิงเกิล Dreams Come True ของ aespa อัลบั้มนี้ถือเป็นอัลบั้มพิเศษซีซั่นแรกของ SM Town ในรอบกว่า 10 ปีและเป็นอัลบั้มแรกที่จะมี 4 ศิลปินไค Reverb NCT และ aespa เข้าร่วมซึ่ง G-Cell ได้ร่วมร้องในเพลงซูร่วมกับแทยงเจโน่เฮนเดอรี่และหยางหยาง No one's to take, yeah, I'm in the flat over here, didn't know what's a wow, 날 막아서도 I'm not afraid. 번지는 adrenaline, 멈출 수 없어 같이 볼 때까지. Let loose in the motion, how we do it. หนิงหนิงร่วมร้องเพลง Snow Dream 2021 ร่วมกับเยริแฮชานเชลเลอร์และจีซองต่อมาคาริน่าและวินเทอร์ยังได้เป็นสมาชิกของซุปเปอร์กรุ๊ป Got the Beat ซึ่งประกอบไปด้วยโบอาแทยอนกับฮยอนจาก Girls' Generation และเวนดี้กับซือกิจาก
Revolvet หรือ Got the Beat เดบิวต์ด้วยซิงเกิล Step Back เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2022เข้าสู่ปี 2022 วันที่ 8 มกราคม ในงาน Golden Disc Awards ครั้งที่ 36 aespa ได้คว้ารางวัลถึง 4 รายการ แบ่งเป็น Artist of the Year Best Digital Song บอนซัง Cosmopolitan Artist และ Rookie Artist of the Year ต่อมาวันที่ 1 มีนาคม พวกเธอยังคว้ารางวัลเพลงแห่งปีจากซิงเกิลเพลง Next Level ในงาน Korean Music Awards ครั้งที่ 19 ก่อนที่ถัดมาวันที่ 19 เมษายน มีการประกาศว่า aespaจะได้แสดงที่โคเชล่าในวันที่ 23 เมษายน ซึ่งส่งให้พวกเธอกลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ป K-POP วงที่ 3 ที่ได้แสดงในงานเทศกาลนี้ต่อจาก Blackpink และ 2NE1 พวกเธอได้เป็นส่วนหนึ่งของ 88 Rising's Head in the Cloud Forever สำหรับสัปดาห์ที่ 2 โดยเซตลิสต์เพลงของ aespa ได้แก่ Savage Next Level Black Mamba และแสดงเพลงใหม่ที่ไม่เคยแสดงที่ไหนมาก่อนซึ่งจะเป็นเพลงภาษาอังกฤษในชื่อ Life's Too Short โดยจะเป็นซิงเกิลจากมินิอัลบั้มใหม่ที่จะปล่อยในอนาคตวันที่ 12 พฤษภาคม วง aespa ยังได้ถูกรวมในรายชื่อ Next Generation Leader List จากนิตยสาร Time และวันที่ 27 พฤษภาคมยังได้ถูกรวมในรายชื่อ 30 Under 30 ของ Forbes ในบทความบันเทิงและกีฬาและในวันเดียวกันวินเทอร์กับหนิงหนิงยังได้มีส่วนร่วมในการปล่อยเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง Our Blue ผ่านซิงเกิล Once Again I just want to talk about you, yeah. 별이 뜨는 거 like you. I will still be here once again 'cause I'm in love with you. ต่อมาวันที่ 1 มิถุนายน SM ยืนยันถึงการเซ็นสัญญากับค่ายเพลงสัญชาติอเมริกัน Warner Records สำหรับการโปรโมททั่วโลกและการเป็นวง K-POP วงแรกที่สามารถวางแผนแบบนี้ได้ก่อนจะมีการยืนยันการคัมแบ็กโดย aespa ได้ปล่อยเพลง Illusion ออกมาก่อนเป็น pre-release single Follow me, come and get illusion. 한 입에 삼켜 널 delicious. 겁내지 말고 이리요.ก่อนที่วันที่ 2 มิถุนายนจะมีการประกาศทัวร์โชว์เคสที่ญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกในชื่อ aespa Japan Premium Showcase 2022 Sync ซึ่งจัดขึ้นวันที่ 6 และ 7 สิงหาคม ณ เปีย Arena MM ในเมืองโยโกฮาม่า ประเทศญี่ปุ่น 5 วันต่อมาวันที่ 7 มิถุนายน Live Nation ก็ประกาศผ่านทวิตเตอร์ว่า aespa จะจัดงานโชว์เคสในอเมริกาเหนือชื่อ aespa Showcase Sync in LA ในวันที่ 26 และ 27 มิถุนายนที่ YouTube Theater ในลอสแองเจลิส แคลิฟอร์เนีย 6 วันต่อมาก็มีรายงานว่ายอดขายพรีออเดอร์สำหรับอัลบั้มถัดไปนั้นเกินกว่า 1 ล้านชุดแล้ว ซึ่งนับเป็นเพียงครั้งที่ 2 ในประวัติศาสตร์ K-POP ที่วงเกิร์ลกรุ๊ปสามารถทำได้ณขณะนั้น ก่อนที่วันที่ 20 มิถุนายน aespa ได้เผยแพร่ตอนที่ 2 ของ SM Culture Universe ในชื่อ Next Level ซึ่งมีความยาว 17 นาทีทางช่อง YouTube อย่างเป็นทางการของวง 4 วันต่อมาวันที่ 24 มิถุนายน aespa ก็ประกาศจัดงานแฟนมิทติ้งครั้งแรกในปี 2022 aespa Fan Meeting My Sing aespa ซึ่งจัดขึ้นวันที่ 30 กรกฎาคม 2022 ที่ SK Olympic Handball Gymnasium โดยจัดทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์ผ่านทาง Beyond Live วันที่ 5 กรกฎาคม aespa ได้เข้าร่วมการประชุมทางการเมืองระดับสูงเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนประจำปี 2022 ของ UN โดย aespa ในฐานะตัวแทนรุ่น MC ได้กล่าวสุนทรพจน์ภายใต้หัวข้อ Next Generation to the Next Level ถือว่าเป็นศิลปิน K-POP วงที่ 2 ต่อจาก BTS ที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ของ UN นอกเหนือจากการกล่าวสุนทรพจน์แล้ว aespa ยังได้แสดงซิงเกิลฮิต Next Level ที่นี่อีกด้วย ต่อมา aespa ยังได้แสดงในงานโชว์เคส aespa Showcase Sync in LA ที่อเมริกาและมีการไปออกรายการ Jimmy Kimmel Live อีกด้วยตามมาด้วยวันที่ 24 มิถุนายน aespa ก็ได้ปล่อย MV เพลง pre-release อีก 1 ซิงเกิล Life's Too Short ก่อนที่วันที่ 8 กรกฎาคม aespa จะได้ปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ 2 Girls อย่างเป็นทางการซึ่งจะนำมาโดยเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกันอัลบั้ม Girls จะมีทั้งหมด 9 เพลง
ซึ่งก็ได้รวมเพลง Black Mamba Forever และ Dreams Come True เอาไว้อยู่ด้วยสำหรับอัลบั้มนี้ของ aespa นั้นได้ทำยอดขายพรีออเดอร์เป็นสถิติใหม่ของวง Girl Group โดยขายได้มากกว่า 1,600,000 ชุดถือเป็นยอดสูงสุดเท่าที่เคยบันทึกเอาไว้สำหรับอัลบั้มของ Girl Group เกาหลีโดยอัลบั้มยังเปิดตัวอันดับหนึ่งใน Circle อัลบั้มชาร์ตในสัปดาห์วันที่ 3 กรกฎาคมถึง 9 กรกฎาคมโดยยอดขาย 1,426,487 ชุดกลายเป็นอัลบั้มเปิดตัวของศิลปินหญิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาร์ตทำให้ aespa เป็นศิลปินหญิงกลุ่มแรกที่มียอดขายอัลบั้มมากกว่า 1 ล้านชุดภายใน1 สัปดาห์ในวันเดียวกันที่ปล่อยเพลงสาวๆ aespa ยังได้ขึ้นแสดงที่ Good Morning America Summer Concert Series ที่ Central Park ซึ่งมีการแสดงเพลง Girls เป็นครั้งแรกอีกด้วยสำหรับเพลง Girls สามารถคว้าได้ 2 ถ้วยจากรายการเพลงแบ่งเป็น 1 ถ้วยจากโชว์แชมเปี้ยนและอีก 1 ถ้วยจาก M Countdown วันที่ 23 ตุลาคม aespa ยังได้แสดงแบบเสมือนจริงให้กับ Crocs เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 20 ปีวิดีโอเกม Roblox มีผู้ชมเข้าสูงสุดเป็นอันดับ 2 ในคอนเสิร์ต Roblox โดยมีผู้ชมกว่า 2,500,000 ครั้งการแสดงนี้ยังดึงดูดผู้เข้าชม Crocs World ใน Roblox ได้มากกว่า 2,300,000 ครั้งถัดมาวันที่ 14 ธันวาคมวง aespa ได้เปิดตัวซิงเกิล Beautiful Christmas ที่ร่วมงานกับรุ่นพี่ร่วมค่าย Red Velvet หนึ่งใน Double Title Track สำหรับอัลบั้มพิเศษของ SM Town 2022 Winter SM Town SMCU Palace 사랑하는 winter I love winter 깊은 나의 옷장 속 빨간 양말 꺼내봐 It's about time of the year Everybody come on Baby it's the best out there yeah โดยสมาชิกวงมีส่วนร่วมในเพลงต่างๆจากอัลบั้มดังนี้คาริน่ามีส่วนร่วมร้องในเพลงไตเติ้ล The Cure โดย SM Leader ร่วมกับคังตะ โบอายูโนอีทึก แทยอน โอยู ซูโฮ ไอรีน แทยง มาร์ค และคุณ อีกหนึ่งเพลงที่คาริน่ามีส่วนร่วมคือ Hot and Cold โดยร่วมกับไคซึนกิ และเจโน่ 작은 차이도 흥미로워 일부터 모든 게 새로워 So cold, you're so cold, you're so cold, you're so cold 난 컨셉과는 거리가 멀지 Don't be sweet Baby you are so close, so close วินเทอร์กับ จีเซลมีส่วนร่วมร้องเพลง Jet ร่วมกับอึนฮยอก ฮโย แทยง แจมิน และซองชาอีกหนึ่งเพลงที่วินเทอร์มีส่วนร่วมร้องคือเพลง Priority ร่วมกับแม็กชังมิน และแทยอน앨범보다 남긴 겨울 같은 나보다 슬픈 눈빛이 Make me, make me, make me your priority Just make me, make me Just make me your priority หนิงหนิงมีส่วนร่วมร้องเพลง Time After Time ร่วมกับโบอาและเวนดี้ 시계처럼 원을 그리듯 Time after time และสุดท้ายคือเพลง Good to be Alive ที่หนิงหนิงได้ร่วมงานกับฮโย คีเฉิน จอห์นนี่ จินโจ ไรเดน ไอเอ็มเลและมาวิสตาต่อมาวันที่ 28 ธันวาคม aespa ได้ปล่อยตอนแรกของรายการเรียลิตี้โชว์แรกของพวกเธอ aespa Sing Road ซึ่งเป็นการบันทึกการเดินทางพวกเธอไปยังพยองชางในจังหวัดคังวอนตลอดรายการสมาชิกจะได้รับมอบหมายให้ค้นหา I Key ที่ซ่อนอยู่ซึ่งได้รับมาจากภารกิจและเกมต่างๆเพื่อที่จะ Complete Sing Road ที่มีชื่อเดียวกันนี้รายการมีความยาว 12 ตอนจบพร้อมกับมีการประกาศซีซั่น 2 ในตอนสุดท้ายด้วยสำหรับรางวัลประจำปีอื่นๆก็ยังมีรางวัล Main Award บอนซันจากงาน Seoul Music Award 2023 อีกด้วยในปีนี้ aespa ยังได้เปิดตัว Official Light Stick อย่างเป็นทางการสำหรับโบกสะบัดในคอนเสิร์ตต่างๆของวงโดยแท่งไฟนี้สามารถเปลี่ยนส่วนหัวซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสมาชิกแต่ละคนได้ด้วยใครเป็นมายของมันต้องมีนะครับทุกคนเข้าสู่ปี 2023 วันที่ 16 มกราคม Supergroup Got the Beat ได้คัมแบ็กครั้งแรกพร้อมกับการปล่อยมินิอัลบั้มชุดแรก Stamp on It นำโดยเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกัน Step on it ain't got no way The day before I'm there 눈 뜬 세상이 동물일 것 같아 That's my brain 뭐라 Step on it Step on it วันที่ 25 และ 26 กุมภาพันธ์
เอสปายังได้จัดคอนเสิร์ตครั้งแรก Sing Hyper Line ที่จัมซิลอารีนาในกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ก่อนที่วันที่ 7 มีนาคมวงเอสปาได้ถูกประกาศให้เป็นหนึ่งในศิลปินใน Outside Lands Music and Arts Festival ที่ซานฟรานซิสโกแคลิฟอร์เนียทำให้วันที่ 11 สิงหาคมพวกเธอได้กลายเป็นศิลปิน K-POP วงแรกที่ได้แสดงในงานนี้ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเมษายนเอสปายังได้ทัวร์คอนเสิร์ต Sing Hyper Line ในญี่ปุ่นโดยมีผู้ชมทั้งหมด 110,000 คนจากการแสดง 10 รอบซึ่งบัตรก็หมดเกลี้ยงทั้งที่โอซาก้าโตเกียวไซตามะและไอจิในระหว่างคอนเสิร์ตที่โยโยกิ National Gymnasium ณ กรุงโตเกียวยังมีการประกาศว่าวงเอสปาจะได้คัมแบ็กวันที่ 5 และ 6 สิงหาคมอีกด้วยสำหรับคอนเสิร์ตพิเศษ 2 วันที่โตเกียวโดมก็จะส่งให้พวกเธอกลายเป็นศิลปิน K-POP และวงเกิร์ลกรุ๊ป Gen 4 วงแรกที่จะจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวณสนามกีฬาแห่งนี้เร็วที่สุดในบรรดาทุกวงวันที่ 31 มีนาคมเอสปายังได้ปล่อยเพลงใหม่ Hold On Tight ซึ่งเป็นเพลงประกอบหนัง Tetris ของ Apple TV Plusโดยต่อมาวันที่ 2 พฤษภาคมเอสปาได้ปล่อยซิงเกิล Pre-release ออกมาก่อนผ่านซิงเกิลเพลง Welcome to My World featuring Navisรวมถึงได้ปล่อยแทร็กวิดีโอทุกเพลงตามมาจากอัลบั้มไม่ว่าจะเป็น I'm Unhappy Salty and Sweet 'Thirsty และ Till We Meet Againก่อนที่วันที่ 8 พฤษภาคมพวกเธอได้ปล่อยอัลบั้มซึ่งประกอบไปด้วยเพลง 6 เพลงพร้อมกับ MV เพลงไตเติ้ล Spicyมินิอัลบั้ม My World เปิดตัวอันดับ 1 ในชาร์ตอัลบั้ม Circle โดยยอดขาย 1,421,78 ชุดภายหลัง 2 สัปดาห์หลังจากวางจำหน่ายต่อมาอัลบั้มนี้ได้กลายเป็น Double Million Seller โดยขายได้ 2,11,388 ชุดกลายเป็นอัลบั้มที่ 2 ของศิลปินหญิงในวงการ K-POP ที่มียอดขายเกินกว่า 2 ล้านชุดจากนั้นอัลบั้มก็ได้รับการรับรอง 2 Million โดย Korean Music Content Association ในวันที่ 6 กรกฎาคมสำหรับชาร์ต Billboard 200 ของสหรัฐอเมริกา My World เปิดตัวอันดับที่ 9 โดยยอดขายเทียบเท่าอัลบั้ม 40,000 ชุดสตรีมแบบ On Demand 1,330,000 ครั้งและยอดขายอัลบั้มล้วน 39,000 อัลบั้มกลายเป็นเพลงที่ติดอันดับ 2 ในท็อป 10 ซิงเกิล Spicy สามารถคว้า 4 ถ้วยจากรายการเพลงแบ่งออกเป็น M Countdown Music Bank Show Music Core และ Inkigayo อย่างละ 1 ถ้วยถ้าวันที่ 10 พฤษภาคม SM ก็ประกาศว่าทัวร์ Sing Hyper Line ของ aespa จะมีการแสดงต่อที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียวันที่ 24 มิถุนายนรวมถึง 2 รอบที่ประเทศไทยณ Thunderdome ในวันที่ 29 ถึง 30 มิถุนายนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่รังนะคะทั้งคู่ไหมสุดยับไปไทยขอบคุณครับ วันที่ 19 พฤษภาคมก็มีการประกาศแสดงเพิ่มเติมอีก 14 ที่โดยขยายการทัวร์ไปที่อเมริกาเหนืออเมริกาใต้และยุโรปถัดมาวันที่ 23 พฤษภาคมเอสปาได้เข้าร่วมเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ประจำปี 2023 ในฐานะทูตของแบรนด์เครื่องประดับ Swiss Chopard พวกเธอเข้าร่วมงาน Dinner and Love Party ประจำปีของ Chopard ซึ่งจัดแสดงคอลเลกชันโอกุตูชุดแรกของ Caroline Schuffel ประธานร่วมของ Chopard และผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์วันรุ่งขึ้นเอสปาได้เข้าร่วมเดินพรมแดง
เพื่อฉายภาพยนตร์เรื่องลาพาชงเดอดูดงบูฟงและจัดแสดงคอลเลกชันเครื่องประดับใหม่ของแบรนด์ Red Carpet Collection ในวันที่ 8 มิถุนายน เอสปายังได้ไปคว้างลูกเปิดสนามให้กับทีมเบสบอลในแมตช์ระหว่างนิวยอร์กยังกี้สกับทีมชิคาโกไวท์ซ็อกซ์ที่ยังกี้สเตเดียมอีกด้วยต่อมาวันที่ 10 มิถุนายน เอสปาได้แสดงในงาน Governors Bond Music Festival ในนิวยอร์กซิตี้ทำให้พวกเธอนั้นกลายเป็นศิลปิน K-POP กลุ่มแรกที่ได้แสดงในงานเทศกาลนี้แต่ทว่า G-Cell ไม่สามารถร่วมแสดงได้เนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพโดยวง aespa ก็ได้กระแสตอบรับเป็นอย่างดีจากแฟนๆและบรรดานักวิจารณ์ถัดมาวันที่ 18 สิงหาคม aespa ได้ปล่อยซิงเกิลดิจิทัลภาษาอังกฤษ Better Things Waste the night, wanna know me, wanna know me, wanna know all about me, wanna know about me, but you can't have me, cause I love you. Will I ever pull up on you? Watch and see, but the door another way the money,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  way the money. โดย Better Things เป็นเพลง Minimal Up Tempo Dance เปิดตัวพร้อมกับการโปรโมทผ่านเว็บซีรีส์ซิทคอมความยาว 3 ตอน โดยตอนแรกอัปโหลดตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาคม ซึ่งหนิงปรากฏตัวเพียงบางส่วนเท่านั้นเนื่องจากปัญหาสุขภาพขณะถ่ายทำaespa ได้แสดงซิงเกิล Better Things เป็นครั้งแรกในวันที่ 13 สิงหาคมที่ Crypto.com Arena ในลอสแองเจลิสสำหรับการแสดงผ่านทัวร์คอนเสิร์ต Sync Hyperline ในอเมริกาต่อมาวันที่ 23 สิงหาคม aespa ได้ปล่อยซิงเกิล We Go ซิงเกิลที่ใช้เป็นเพลงเปิดสำหรับอนิเมะโปเกมอน Rico and Roy's Departure ฉบับภาษาเกาหลีซึ่งเริ่มออกอากาศในวันเดียวกันWe go, we go. ซิงเกิลนี้มีเนื้อเพลงที่เกี่ยวกับตัวละครเอกตัวใหม่อย่างลิโกะและรอยการค้นพบสิ่งที่ล้ำค่าและการเติบโตผ่านการผจญภัยต่อมาวันที่ 6 ตุลาคม aespa ได้ปล่อยซิงเกิล Zoom Zoom ซึ่งจะใช้เป็นเพลงปิดของอนิเมะ Beyblade X We can be extraordinary, maybe you're okay, we just ordinary, huh? Zooming, I'ma zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zooming, I'ma zooming on ya. ถัดมาวันที่ 10 พฤศจิกายน aespa ก็ได้ปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ 4 Drama ซึ่งจะประกอบไปด้วยเพลง 6 เพลงนำโดยเพลงไตเติ้ลชื่อเดียวกัน I'm the drama. I bring all the drama, mama, I bring drama, mama, with my girls in the อัลบั้มนี้ได้รวมเพลง Better Things ที่ได้ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ด้วยโดยอัลบั้มทำยอดขายได้ถึง 1,133,379 ชุดตั้งแต่สัปดาห์แรกบนฮันทอชาร์ตอีกทั้งซิงเกิลเพลง Drama ยังไปเปิดตัวอันดับ 33 บน Billboard 200 ส่งผลให้เป็นอัลบั้มที่ 4 ของวงแล้วที่สามารถติดชาร์ตนี้ได้ต่อจากอัลบั้ม Savage Girls และ My World ส่งผลให้พวกเธอเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่สามารถทำสถิตินี้ได้เร็วที่สุดสำหรับซิงเกิลเพลง Drama ได้คว้าไป 3 ถ้วยจากรายการเพลง Inkigayo ต่อมาวันที่ 16 พฤศจิกายน Winter ยังได้ถูกรับเลือกให้เป็นส่วนหนึ่งของซิงเกิลพิเศษ Nobody โดยร่วมงานกับ Soyeon Idol และ Liz จาก IVE 오직 둘만의 drive 오픈해 모든 걸 다 이건 아주 멋진 dream You are so wild Nobody 너만이 가능해 วันที่ 24 พฤศจิกายน aespa ยังได้ปล่อยซิงเกิลฉลองวันคริสต์มาส Jingle Bell Rock เวอร์ชั่นใหม่ออกมาด้วย What a bright time It's the right time To rock the night away Jingle bell Jingle bell Jingle bell rock Jingle bell chiming Jingle bell time ในส่วนของรางวัลประจำปี 2023 aespa สามารถคว้ารางวัล Best Female Performance Top 10 Artist Global Artist และ Million Top 10 Artist จาก Melon Music Awards Main Award บอนซังจาก Seoul Music Awards 2024 Best Album จากอัลบั้ม My World ผ่านงาน Golden Disc Awards ประจำปี 2024 Artist of the Year Streaming Unique Listeners จาก Circle Chart Music Awards 2024 เมื่อเข้าสู่ปี 2024 จากการเปิดเผยรายได้ในช่วงไตรมาส 3 ของปี 2023 ค่าย SM เปิดเผยว่า aespa จะมีการปล่อยอัลบั้มเต็มภาษาอังกฤษและซิงเกิลในช่วงต้นปี 2024 โดยวันที่ 15 มกราคม aespa ได้ปล่อยเพลงรีเมคของ Sorteji and Boys ผ่านเพลง Regret of the Times ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ Station 되게 시끄럽게 오늘 그렇게 거만하기만 왜 기다려왔잖아 모든 삶을 포기하는 ถัดมาเดือนกุมภาพันธ์ SM
เปิดเผยว่า aespa จะได้ปล่อยอัลบั้มเต็มชุดแรกในช่วงครึ่งหลังของปี 2024 และมีการประกาศด้วยว่า aespa จะเริ่มต้น World Tour ครั้งที่ 2 Sync Parallel Line ซึ่งเริ่มต้นที่กรุงโซลในวันที่ 29 และ 30 มิถุนายนซึ่งพวกเธอจะกลับมาแสดงที่กรุงเทพประเทศไทยอีกครั้ง 2 รอบในวันที่ 28 และ 29 กันยายน 2024 ต่อมาวันที่ 20 มีนาคม Rolling Stone ได้เปิดเผยว่า aespa จะร่วมร้องเพลงในภาคต่อของภาพยนตร์ Netflix เรื่อง Rebel Moon Part 2 The Scar Giver หรือชื่อไทย Rebel Moon ภาค 2 นักรบผู้ตีตราโดยจะได้ร่วมงานกับโทคีมอนสตาร์ผ่านเพลง Die Trying Coming out of shadows. Everybody get up. We're the last ones on the roster. Never wave a white flag out. Die trying. ในวันที่ 29 มีนาคม aespa ก็ได้ปล่อยเพลงใหม่ Get Going ซิงเกิลสำหรับเพลงประกอบซีรีส์ Apple TV Plus ที่กำลังจะออกฉาย Fraggle Rock Back to the Rock ซีซั่น 2I got a heart for the fire, got a head for the good advice. And if you got what it takes, then take what you gotta get going. Oh, yeah. ต่อมาวันที่ 22 เมษายน aespa ก็ได้ปล่อยวิดีโอทีเซอร์สำหรับอัลบั้มเต็มชุดแรก Armageddon โดยอัลบั้มนี้จะประกอบไปด้วย 10 เพลง ซึ่งจะนำมาโดย 2 เพลงไตเติ้ลโดยวันที่ 13 พฤษภาคม aespa ก็ได้ปล่อยเพลงไตเติ้ลแทร็กแรกแบบ pre-release ผ่านเพลง Supernova I'm like some kind of supernova. Watch out. Supernova. Nova. Can't stop. Hyper. Stellar. ใน MV เพลงนี้สาวๆ aespa ได้บินมาถ่ายทำถึงกรุงเทพประเทศไทย โดยมีสถานที่ต่างๆ เช่น G-Cell กับ Skywalk ช่องนนทรีWinter MTT Sport Center บริเวณเมืองทองธานีหนิงหนิงที่ชองเซลิเซ่ติวานนท์คาริน่าที่ All Season Place ถนนวิทยุเป็นต้นตามด้วยมีการโปรโมทในรายการเพลงเกาหลีใต้ไม่ว่าจะเป็น M Countdown Music Bank Show Music Hall และ Inkigayo โดย aespa ยังได้ปล่อย MV ตามมาอีก 3 เพลง เริ่มจาก Long Chat ที่ได้ปล่อยออกมาวันที่ 14 พฤษภาคม분위긴 점점 더 붐붐붐 아우 할 말이 넘쳐나는 long chat 할 말이 넘쳐나는 long chat Like heart 이미지도 같은 hashtag Licorice ในวันที่ 15 พฤษภาคม Licorice Really all like that Really all like that 이거 뭐랄까 넌 정말 licorice Licorice และ Live My Life ในวันที่ 16 พฤษภาคมReady Action I live my life until I'm too dead 맞춰진 규칙 깨버려 뻔한 네 사고 และในวันที่ 23 พฤษภาคม aespa ก็สามารถคว้า First Win จากเพลง Supernova ผ่านรายการ M Countdown ตามด้วยถ้วย 2 จาก Show Music Hall และก็ตามมาด้วยถ้วยที่ 3 จาก Inkigayo โดยวันที่ 25 พฤษภาคม Supernova ก็จะยึดชาร์ตเพลงในระบบ iChart ทั้งแบบ Real Time และชาร์ตประจำวันรวมถึงชาร์ตของ YouTube Music ซึ่งทำให้พวกเธอทำ Perfect All Kill ได้สำเร็จกลายเป็นเพลงที่สามารถทำได้เร็วสุดประจำปี 2024 และถือเป็นเพลงที่ 5 ของปี 2024 ต่อจาก Love Wins All ของ IU บัมยังแกงของ BB Fate ของ Idol และ Magnetic ของวง I-LIT ซึ่ง Supernova ถือเป็นความสำเร็จในการทำ Perfect All Kill ครั้งที่ 2 ของพวกเธอนับตั้งแต่ครั้งแรกในปี 2021 กับเพลง Savage ในส่วนของอัลบั้ม CDP Version หรืออัลบั้มที่มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD ซึ่งสามารถเสียบหูฟังและฟังเพลงได้เลยได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากบรรดา มายทั่วโลกทำให้วันเปิดขายมียอดคิวเข้าจองทะลุ 1 ล้านยูเซอร์โดยขึ้นสูงสุดเกือบ 2 ล้านโดยเวลาต่อมา SM ก็คอนเฟิร์มแล้วว่าอัลบั้มนี้ได้โซลด์เอาท์ตั้งแต่วันแรกที่เปิดพรีออเดอร์และวันที่ 27 พฤษภาคม aespa ก็ได้ปล่อยอัลบั้มเต็มชุดแรก Armageddon อย่างเป็นทางการพร้อมกับ MV เพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกัน อัล
ลบั้ม Armageddon ประสบความสำเร็จเช่นเคยโดยยอดพรีอัลบั้มทำยอดขายได้มากกว่า 1,20,000 ชุดก่อนที่ต่อมาในช่วงสัปดาห์โปรโมท Armageddon เพลง Supernova จะคว้าถ้วยที่ 4 ในรายการเพลงจาก M Countdown ซึ่งคาดว่าหลังจากนี้เอสปาน่าจะได้ถ้วยเพิ่มในรายการต่อๆไปอีกอย่างแน่นอนและเอสปาก็ได้ประกาศด้วยว่าพวกเธอจะเดบิวต์ที่ญี่ปุ่นในวันที่ 3 กรกฎาคมผ่าน Japanese Debut Single Hot Mess รอติดตามกันได้เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของวงเอสปานี่เป็นแค่ข้อมูลส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เรารวบรวมมาเราอาจจะไม่ได้เจาะลึกถึงผลงานเดี่ยวของสมาชิกวงไม่ว่าจะเป็นด้านของโฆษณาเป็นพรีเซนเตอร์เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของสมาชิกวงผลงานเพลงเดี่ยวทั้งซิงเกิลและเพลงประกอบซีรีส์หรือเพลงคอลแลบต่างๆรวมถึงผลงานในรายการวาไรตี้ที่เราอาจจะไม่ได้กล่าวถึงสำหรับเส้นทางของวงกว่า 4 ปีของสาวๆทั้ง 4 เอสปาจะเป็นยังไงต่อไปไม่ก็ต้องคอยให้กำลังใจและติดตามกันต่อไปชอบใครหรือเมนใครก็คอมเมนต์บอกเรากันได้สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและฝากช่องทางการติดตามเราโอติทุกช่องทางด้วยนะครับอันยอง